ถ่ายวิวน้ำแล้วก็เสร็จแล้วพาย่ากับโอมมาโซนอาหารริมแม่น้ำวันนี้วันเสาร์หนูเดี๋ยวเพิ่มทอดมันกุ้งอีกจานนึงค่ะหนูจ๋าเพิ่มทอดมันกุ้งอีกจานนึงจ้าบรรยากาศดีมากร้านนี้เดี๋ยวก่อนนะจ๊ะจะกินเดี๋ยวเสร็จแล้วไม่รู้จะถ่ายอะไรถ่ายหน้าโอมใช่ไหม